อบหมายมาเป็นประธานในการมอบโล่รางวัลและก็ชื่นชมยินดีกับลูกๆนักเรียนนะครับใน3โครงการใหญ่ๆนะครับคือโครงการ F หมอกนะครับ FMC แล้วก็ S Solio Thailand นะครับทั้ง3โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่กระทรวงศึกษาธิการให้การสนับสนุนส่งเสริมนะครับให้นักเรียนผู้มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษได้ไปแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติปีนี้เป็นที่น่าชื่นชมยินดีว่ามีนักเรียนของเราได้รับรางวัลอีกหลายรางวัลมากนะครับ